ก่อนเข้าคลิปนี้นะครับอยากจะมาแนะนำรีโมทตรงนี้คุณผู้ชมนี่คือรีโมท Radio Link T12D นะครับเป็นรีโมทแบบ12 Channel นะครับสามารถเล่นได้ทั้งรถบังคับเรือบังคับเครื่องบินบังคับโดรนบังคับนะครับเล่นได้ทุกอย่างเลยรวมไปถึงฮอบังคับวิทยุนะครับนี่คือรีโมทที่ราคาถูกมากๆเลยชุดละ 2,100 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันครับว่าผมไปซื้อมาจากไหนนะครับราคาถูกมากจริงๆคุณผู้ชมหน้าจอสีด้วยราคาไม่แพงนะครับได้ทั้งวิทยุ12 Channel แบบนี้นะครับกับ Receive 16 Channel เลยนะครับนี่ครับตัวนี้คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาบายสัญญาณกันกับวิทยุ Radio Link T12D ครับผมไปชมกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการบายสัญญาณหรือว่าการจับคู่ระหว่างวิทยุกับรีซีฟของเรานะครับให้มันใช้งานได้นะครับตัวนี้เป็นรีโมท Radio Link T12D นะครับวันนี้จะบายกับ Receive Radio Link R16F ตัวนี้นะครับแต่สำหรับคนที่ซื้อใหม่แกะกล่องนะมันจะบายสัญญาณมาให้แล้วนะครับเราไม่ต้องมาบายซ้ำนะแต่พอดีผมไปซื้อรีซีฟมาใหม่อีก1ตัวนะครับพอดีจะลงลำใหม่นะครับก็เลยต้องมาบายกันเดี๋ยวเราจะมาจับคู่สัญญาณรีโมทกันนะครับระหว่าง Radio Link T12D ตัวนี้กับ Receive ของเขานะครับสำหรับการบายรีโมท Radio Link T12D ตัวนี้นะครับหรือว่าการจับคู่สัญญาณระหว่างรีโมทกับ Receive เนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างสิ่งแรกก็คือรีโมทของเรานั่นเองนะครับอันดับต่อไปนะครับก็คือ Receive นะครับต่อไปก็จะเป็น Speed Control 1 ตัวนะครับถ้าถามว่า Speed Control ตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับก็มีหน้าที่จ่ายไฟเข้า Receive นั่นเองนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่มี Speed Control นะครับคุณสามารถต่อแบตเตอรี่ต่อตรงได้นะก็ใช้ไฟตั้งแต่ 4.8 โวลต์ถึง 6 โวลต์ลองดูตามคู่มือแล้วกันนะครับว่าใช้ได้สูงสุดถึงกี่โวลต์นะครับแต่ว่าเริ่มต้นก็คือ 4.8 โวลต์ใช้ได้เหมือนกันต่อตรงเข้าไปเลยโดยไม่ต้องผ่านสปีดนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับนี่ครับเป็นแบตลิโพนะครับที่เราจะต่อเข้ากับสปีดตัวนี้เพื่อจ่ายไฟเข้ารีซีฟตัวนี้นะครับซึ่งถ้าใครไม่มีชุดนี้นะครับคุณสามารถใช้แบตเตอรี่ 4.8 โวลต์ต่อตรงเข้ากับรีซีฟตัวนี้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอันนึงคือเซอร์โวนะครับเอามาทำอะไรเอามาเทสว่ามันใช้ได้หรือยังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะวิธีการบายนะครับเดี๋ยวเราจะทำกันแบบตามคู่มือเลยนะครับเพราะว่ารีซีฟตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้บายด้วยนะแต่ว่าผมอ่านข้อมูลมาแล้วนะครับน่าจะไม่พลาดคุณผู้ชมอันดับแรกนะครับเปิดรีโมทก่อนเลยโอเคนะครับหลังจากนั้นก็เสียบสายสปีดของเราเนี่ยเข้าที่ช่องที่3นี่ครับช่องที่3ตรงนี้นะครับให้เอาสายที่เป็นสายสัญญาณเนี่ยเข้าด้านในนะครับเสียบเข้าไปเลยนี่ครับเสียบที่ช่อง3นะคุณผู้ชมนะแบบนี้เลยนะครับแล้วมาที่รีโมทของเรานะครับกดตัวบนสุดครับที่เขียนว่าโหมดนะครับกดเข้าไปครับหลังจากนั้นให้เลื่อนมาตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลื่อนได้เห็นปะคุณเลื่อนมาตรงนี้เลยที่เขียนว่า receiver setting กดเข้าไปครับหลังจากนั้นมาตรงนี้เลย RF settingนะครับกดเข้าไปก็คือกดโอเคตัวนี้กดเข้าไปโอเคนะครับทีนี้เนี่ยมาดูที่ช่องที่2ช่อง2ที่เขียนว่า FHSS V1 แล้วกดเข้าไปนะครับทีนี้ของเราเนี่ยมันเป็น Receive ตัวนี้นะครับในเมื่อ Receive ของเราเป็น Radio Link R16F ตัวนี้นะครับเราต้องมาเลื่อนตรงนี้คุณผู้ชมเลื่อนมาตรง FHSS 2.1 V 2.1 แบบนี้นะครับกดเข้าไปเลยประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นคู่มือให้ดูแล้วกันนะครับว่า Receive ตัวไหนควรใช้ตัวไหนนะครับบางตัวใช้ V1 บางตัวใช้ V2 บางตัวใช้ V 2.1 นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น V 2.1 นะครับหลังจากนั้นก็มาเสียบแบตกันเลยคุณผู้ชมพอเราเสียบแบตเข้าไปนะครับไฟจะขึ้นแบบนี้คุณผู้ชมแต่คู่มือเขาบอกว่าให้เอารีโมทของเราเนี่ยอยู่ห่างจากรีซีฟประมาณ1ฟุตนะครับสักครู่นะห่างประมาณ1ฟุตเขาว่าแบบนี้มันจะดีเขาว่าอย่างนั้นนะหลังจากนั้นนะครับมาดูตรงนี้คุณผู้ชมด้านข้างนะครับนี่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมตรงหนวดกุ้งเนี่ยมันจะมีปุ่มบายอยู่นะครับให้กดปุ่มบายตรงเนี้ยค้างไว้เลย
นี่ฮะนี่ดูไฟนะนี่ครับกดค้างไว้แล้วปล่อยนี่ครับมันจะนิ่งแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ลองเอานี่มาเลยคุณผู้ชมเซอร์โวของเรานะครับมาเสียบดูวิธีเสียบเซอร์โวเข้าไปก็เหมือนเดิมนะครับให้เอาสายสัญญาณเนี่ยเข้าด้านในแบบนี้นะครับช่องไหนก็ได้คุณผู้ชมผมจะเอาเข้าที่ช่อง1นะลองดูกันนี่ครับเสียบเข้าไปนะคุณผู้ชมนะแล้วลองมาบังคับดูที่ช่องที่1ของรีโมทนะครับดูโอเคได้แล้วนะฮะนี่เซอร์โวทำงานแล้วนะครับวิธีการบายสัญญาณของรีโมท Radio Link T12D ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมยังไงก็ถ้าใครเอาไว้ใกล้ๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะจับคู่ไม่ค่อยดีนะก็ให้ห่างกันประมาณ1ฟุตแล้วกันนะครับมันจะเวิร์กหน่อยนะครับและสำหรับ Radio Link T12D ตัวนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ซื้อได้เลยนะครับของแท้แน่นอนคุณผู้ชมราคาแค่ 2,100 บาทเท่านั้นนะครับส่วนฟังก์ชันการทำงานเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูวันหลังแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้นะคุณผู้ชมเนาะวันนี้เอาวิธีบายสัญญาณไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้งานเยอะนะครับคุณผู้ชมนานๆมาทียังไงก็เดี๋ยวจะมาแบบทีๆแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เคลียร์งานเริ่มเสร็จแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ